เกี่ยวกับท่าไหมครับคุณผู้หญิงท่านนี้เนี่ยบอกว่าเมื่อไหร่ที่หนูขึ้นบนปั๊บจะมีเสียงแต่ถ้าเป็นท่าอื่นก็จะไม่มีคือท่ามาตรฐานที่เสียงลมน้อยคือท่าที่ท่าปกติคือท่า missionary ครับ ค่ะ คือมันจะพอดีกัน ครับ ไม่มีการแง้มงัดอะไรเกิดขึ้นมันจะตรงๆ แต่ว่ากรณีที่มีการแบบไม่เข้าตรงๆ หรือมีการตะแคงเหมือนเราไปแง้มฝาขวดเนี่ยมันจะฟี่นะคือท่าที่มันไม่ตรงไปตรงมาท่าที่แนวของการเข้ามันไม่เป็นท่าที่มันตรงๆเลยพอดีกันเนี่ย ค่ะ เขาได้ มันจะเสียงลมไม่ค่อยง่ายกว่า